สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้เอาเมนูขนมหวานอร่อยๆนะคะแบบสไตล์ไทยๆมาสำหรับคนทานคีโตทุกคนนะคะใครที่ชอบอาหารหวานๆนะคะสูตรนี้ไม่ควรพลาดกับเมนูนะคะฝอยทองนะคะคีโตนั่นเองค่ะวิธีทำง่ายแสนง่ายรวมถึงเทคนิคการทำที่ทำให้เส้นไม่ขาดนะคะสวยงามด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือกันเลยจ้าขั้นตอนแรกนะคะเราจะตอกไข่กันก่อนนะคะเสือไข่ขาวไว้ที่เปลือกในลักษณะอย่างนี้ค่ะเราเรียกว่าไข่ขาวน้ำค้างนั่นเองค่ะแยกไข่ขาวทำการแยกไข่ขาวออกจากไข่แดงนะคะโดยที่เราจะใช้ความละเอียดและแม่นยำอย่างสูงมากเลยนะคะห้ามมีตัวของไข่ขาวติดอยู่ในไข่แดงเป็นอันขาดค่ะหลังจากนั้นเราเอาไข่แดงหลังจากนั้นนะคะเราเอาไข่แดงลงในถ้วยตวงค่ะช้อนนะคะคนไข่แดงให้เข้ากันนะคะหลังจากนั้นเอาไข่ขาวที่เราเตรียมไว้หรือไข่ขาวน้ำค้างเนี่ยค่ะใส่ลงไปค่ะในลักษณะอย่างนี้นะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันอีก1รอบจ้าดูว่าส่วนผสมหยดนะคะเป็นทางแล้วนะคะหลังจากนั้นค่ะใส่สีแดงลงไปนิดนึงใครไม่ใส่ก็ได้นะคะใส่สีแดงเพื่อให้สีมันสวยนั่นเองแบบไข่เป็ดนั่นเองค่ะและที่สำคัญสูตรนี้ไม่คาวนะใครที่ไม่ชอบไข่ขาวๆสูตรนี้โอเคมากๆเลยใส่ถุงค่ะพักส่วนนี้ไว้นะคะเราไปเตรียมในส่วนของสารแทนความหวานกันค่ะเราจะใช้สารแทนความหวานนะคะตามด้วยน้ำค่ะสารแทนความหวานในที่นี้นะคะเราใช้น้ำตาลหล่อหั่งกล้วยชนิดสีขาวนะคะเพื่อที่จะได้สวยๆนั่นเองค่ะหลังจากนั้นต้มนะคะจนน้ำเดือดนะคะจนน้ำเดือดในลักษณะนี้คนน้ำตาลหล่อหั่งกล้วยให้ละลายให้หมดเลยนะคะคนไปเรื่อยๆเลยนะคะจนได้ฟองนะคะปล่อยทิ้งไว้จนได้ฟองที่เป็นลักษณะใหญ่อย่างนี้เลยนะคะต้องใหญ่นะคะอย่างเดียวนะคะทั้งอันเลยหลังจากนั้นเราหลีไฟต่ำค่ะเราค่อยๆวนค่ะวนอย่างนี้เลยนะคะเสร็จใช้ตะเกียบ2ข้างค่ะหนีบเข้าหากันนะคะในลักษณะอย่างนี้ค่ะเราจะได้เส้นฝอยทองที่สวยงามนั่นเองค่ะเป็นไงมั่งคะสำหรับเมนูฝอยทองคีโตอยากให้เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะรับรองอร่อย